น้ำแรงค่ะ คนฟินมาพายเรือเล่นค่ะ หนาวน้ำแรงมากเลยค่ะน่ากลัวก้านต่อก้านจ้ะอุ้ยตีลังกาอุ้ยน้ำแรงมากเลยเป็นทะเลสาบค่ะยูนาไม่เน่หรอตรงนั้นจะเป็นสถานีรถไฟค่ะน้องค่ะรถไฟกำลังจะไปแล้วไปเฮลซิงกิรถไฟไปแล้วค่ะรถไฟไปเฮลซิงกิแล้วค่ะเดี๋ยวโยตัวละตอยเนี่ยมาอีกคนแล้วค่ะมาเล่นโตขึ้นน้ำแรงมากเลยอากาศก็ดีนะคะแดดออกแต่ว่าหนาวมากเลยค่ะเป็นเลยปิดจริงโยปิดจริงมีคนมาตกปลาด้วยค่ะโน่นเป็นที่เดียวกันที่มาตักปลาซิวค่ะน้ำแรงมากมาอีกแล้วดูเลยตาสกัดต่อมาอีกแล้วค่ะซูมให้ดูใกล้ๆเล่นโตขึ้นหนาวมากแต่ว่าเขาเล่นกันได้มาเล่นหลายคนเลย
กระโตตัวเลยตัวเนี่ยกระดาษโตขึ้นมันอุ้ยน่ากลัวมากเลยไหนคนหายไปไหนละเขาใส่ชุดสีดำไงมันเลยมองไม่เห็นนี่ขับคนอยู่นี่จะเป็นผู้หญิงคนนี้ว้าวขึ้นไปแล้วขึ้นบกแล้วก็ไปลงมาเล่นใหม่เรือลงมาอีกแล้วค่ะเรือมาอีกแล้วน้ำมันไหลแรงมากเลยค่ะให้ดูคลื่นแรงมากsama alto เหมือนรถเลยค่ะมีหนาวลมแรงอากาศแบบเย็นมากทำไมเขาเล่นน้ำกันได้ว้าวตีลังกาด้วยมาไกลเรามากเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โต้คลื่นค่ะโอ้ยตีลังกาแล้วค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูคนฟินมาเล่นพายเรือโต้คลื่นนะคะโต้คลื่นทะเลสาบค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ